หัวข้อที่2ของหน่วยการอ่านจะถูกแบ่งออกเป็น2บทเรียนคือ Identifying Main Idea และ Distinguishing Facts from Opinions โดยในบทเรียน Identifying Main Idea ผู้เรียนจะได้ฝึกการแยกองค์ประกอบต่างๆของบทความผ่านการวิเคราะห์ย่อหน้าสั้นๆก่อนแบ่งออกเป็นประโยคสาระสำคัญและรายละเอียดที่ใช้สนับสนุนใจความหลักกิจกรรมแรกคือ Name the topic โดยผู้เรียนจะได้รับตัวอย่างย่อหน้ามาจากบทความที่มีอยู่จริงบนอินเทอร์เน็ตและทำความเข้าใจกับเนื้อหาเพื่อที่จะตั้งชื่อหัวข้อได้อย่างถูกต้องกิจกรรมที่2คือ Locate the topic sentence ผู้เรียนจะได้รับบทความ1ย่อหน้าที่มีความยาวมากขึ้นโดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนได้ฝึกการหาประโยคสาระสำคัญในแต่ละย่อหน้าให้ได้ว่องไวและแม่นยำกิจกรรมที่3คือ State the main idea มาถึงจุดนี้ผู้เรียนจะได้รับโจทย์ที่มีความคล้ายคลึงกับตอนที่2แต่แทนที่จะหาประโยคหลักผู้เรียนจะต้องทำความเข้าใจกับย่อหน้าที่เห็นและสรุปออกมาเป็นประโยคตามความเข้าใจของตัวเองกิจกรรมสุดท้ายของบทเรียนนี้คือ supporting details หรือรายละเอียดที่ใช้สนับสนุนเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในบทความทุกๆชิ้นที่อ้างอิงงานวิจัยหรือข้อเท็จจริงบางอย่างผู้เรียนมีหน้าที่หารายละเอียดเหล่านี้ให้พบอย่างครบถ้วนเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะเรามาอ่านบทความนี้กันก่อนค่ะตามความเข้าใจของผู้เรียนบทความแรกนี้เกี่ยวข้องกับอะไรคะถ้าคำตอบของผู้เรียนคือไม่ทราบหรือไม่แน่ใจไม่เป็นไรนะคะเรามาดู passage นี้ไปพร้อมๆกันเลยมีคำอะไรที่โดดเด่นออกมาบ้างคะถ้าผู้เรียนตอบว่า Abbasid คิดถูกแล้วค่ะเคล็ดลับแรกเวลาที่เราเจอกับบทความที่ใช้คำศัพท์หลายๆคำที่เราอาจจะไม่รู้ความหมายไม่คุ้นเคยคือการมองหาการใช้คำหรือวลีซ้ำๆค่ะคำถามแรกที่เราควรตั้งคือแล้วควรจะรู้อะไรเกี่ยวกับพวกอาบาซีดล่ะในประโยคแรกมีการพูดถึงอาณาจักรของพวกเขาว่ามันยิ่งใหญ่อลังการแต่ในขณะเดียวกันก็ประสบกับปัญหาในการจัดการดูแลในประโยคที่2มีการพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินเราจะสามารถสังเกตได้จากคำว่า tax revenue กำไรจากการเก็บภาษีและ expenditure ค่าใช้จ่ายต่างๆแต่เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่าสถานการณ์ของ Abbasid นั้นเป็นบวกหรือลบให้มองหากริยาที่เกี่ยวข้องค่ะเราจะเห็นได้ว่าทั้ง devendral และ no longer มีความหมายในแง่ลบเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถประติดประต่อได้ว่าชาวอาบาซีดน่าจะประสบปัญหาเรื่องภาษีที่ส่งผลไปถึงการคุมค่าใช้จ่ายของพวกเขาพอมาถึงส่วนสุดท้ายของย่อหน้านี้ผู้เรียนจะพบว่ามันเป็นเหตุและผลอยู่ในส่วนแรกของประโยคที่3ค่ะโดยมี as เป็นตัวเชื่อมต่อกับสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับการท้าทายความเที่ยงตรงของระบอบการปกครองแบบคาลาเฟตหรือที่ทางไทยรู้จักกันในนามว่ารัฐคอลิฟะดังนั้นเราจึงสรุปในภาพรวมได้ว่าอาณาจักรอาบาซีดมีความใหญ่โตแต่ประสบปัญหาภายในไม่ว่าจะในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของศาสนาเราจึงสรุปได้ว่าท็อปิกของ passage ย่อหน้านี้คือการขาดเสถียรภาพในอาณาจักรอาบาซีดเมื่อผู้เรียนทราบแล้วว่าเนื้อหาที่กล่าวถึงอะไรการหาประโยคที่เป็นสาระสำคัญจะง่ายขึ้นโดยปริยายค่ะเคล็ดลับที่2ในการอ่านจับใจความก็คือการอ่านให้น้อยที่สุดค่ะโดยเฉพาะในกรณีที่เรามีเงื่อนไขของเวลา
ให้ผู้เรียนเพ่งความสนใจไปที่ประโยคแรกหรือประโยคสุดท้ายก่อนเพื่อดูว่าประเด็นหลักที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อในย่อหน้านี้ถูกรวบรวมไว้ในประโยคใดประโยคหนึ่งหรือเปล่าผู้เรียนคิดว่าประโยคไหนคะที่ครอบคลุมเนื้อหามากกว่ากันระหว่างประโยคแรกและประโยคสุดท้ายใช่แล้วค่ะประโยคแรกค่ะประโยคแรกคือ topic sentence ของเราโดยอีก2ประโยคที่ตามหลังมานั้นทำหน้าที่ขยายปัญหาที่อาณาจักรกำลังประสบอยู่คราวนี้เรามาดู passage อันใหม่กันนะคะครูอยากให้ผู้เรียนลองทำย่อหน้านี้ด้วยตัวเองค่ะทันทีที่ได้คำตอบให้ผู้เรียนเลือกประโยคที่มองว่าเป็นประโยคสาระสำคัญนะคะมีเวลา30วินาทีค่ะหากคำตอบของผู้เรียนคือ C ครูถือว่าผู้เรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาในระดับที่ดีและสามารถแยกประเด็นหลักออกจากข้อมูลเสริมได้เป็นอย่างดีค่ะ Topic sentence ที่ผู้เรียนหาพบคือใจความหลักของเนื้อหาในย่อหน้านั้นๆหรือที่เราอาจจะเรียกกันว่าเป็น main idea ของประโยคก็ได้ค่ะส่วนประโยคที่อยู่รอบเคียงจะทำหน้าที่เป็นส่วนขยายความหรือเสริมประโยคหลักที่เรามักจะเรียกกันว่า supporting details หรือ supporting sentences